บันก็คือการยุบตัวของเปลือกโลกเมื่อเป็นล้านปีมาแล้วอะค่ะแผ่นดินยุบเปลือกโลกยุบตัวกลายเป็นแอ่งน้ำมาขังมันไม่ใช่เป็นทะเลจริงๆซึ่งเป็นน้ำเค็มอันนี้คือน้ำจืดนะคะแล้วก็ข้างล่างจะเป็นดินซึ่งดูดด้วยถ้าใครโดดลงไปเนี่ยอาจจะอันตรายได้นะคะจะไม่นิยมให้เล่นน้ำที่นี่ค่ะและจะเป็นที่อยู่ของเขียดวากหรือหมาน้ำอะค่ะหมาน้ำอาจจะอยู่ที่นี่มาชมทะเลได้เล่นเรืออะไรได้ค่ะแต่ไม่ให้ลงไปเล่นห้ามอันตรายนะคะค่ะขอบคุณค่ะครับยอด